สวัสดีครับเพื่อนๆใน Facebook และ YouTube ทุกท่านทุกคนครับผมมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2569เอารถเข้าอู่อีกแล้วครับเอารถเข้าอู่อีกแล้วซ่อมมีเปลี่ยนเบรกนำนะฮะแล้วก็น้ำมันเกียร์บ่มีหยังมากมายครับอัปเดตแล้วก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานซื่อๆดอกว่าเฮาซ่อมมื้อใดอิหยังประมาณจังซี่นะฟังเสียงพิณม่วนๆครับสวัสดีครับ